เพราะชีวิตมันเป็นของเราจงพาตัวเราไปในที่ที่คู่ควรเข็มนาฬิกาไม่เคยหมุนทวนอย่าแปรปรวนกับคำพูดของคนเพราะสุดท้ายนาประการไม่ได้เกิดมาแข่งขันเพื่อเป็นใหญ่ความงามของมันก็ต่างกันออกไปอยู่ที่ใครนั้นจะเดิน